ประเด็นต่อมาฮะอันนี้ดูจะเป็นเรื่องใหญ่มากอาจจะเป็นเรื่องที่ลามไปสู่สงครามโลกครั้งที่3ก็ได้นะก็คือตอนนี้สมาชิกเนโตเนี่ยองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือเนี่ยเนโตเขาซ้อมรบกันเยอะมากซ้อมรบกันหนักมากรวมหลายประเทศมากแล้วซ้อมรบแบบติดต่อกันหนักนะดูเหมือนจะมีสัญญาณที่อาจจะไม่ค่อยดีหรือเปล่าก็คือซ้อมรบเน้นไปที่ประชิดชายแดนของยูเครนซ้อมรบประชิดชายแดนรัสเซียนะตอนนี้ก็คือมีซ้อมรบกับลิทัวเนียซ้อมรบโรมาเนียซ้อมรบกับโปแลนด์มีซ้อมรบกับเยอรมันแล้วก็มีซ้อมรบกับที่ตรงทะเลแอดริแอติกนะแอดริแอติกก็คือตรงอิตาลีนั่นแหละล้อมเยอะมากล้อมก็คือล้อมยูเครนล้อมรัสเซียหมดเลยเขาจริงจังมากนะตอนนี้เหมือนว่าอาจจะมีความเสี่ยงหรือเปล่าที่รัสเซียอาจจะโจมตีดินแดนเนโตหรืออาจจะเนโตอาจจะจัดการรัสเซียแบบเบ็ดเสร็จก็ได้เพราะว่าก่อนหน้านี้สหรัฐก็พูดไปแล้วนะว่าจะปกป้องพื้นที่ทุกตารางนิ้วของสมาชิกเนโตแต่คือไม่ได้พูดถึงยูเครนเขาแค่พูดว่าปกป้องทุกตารางนิ้วหมายถึงว่าถ้ารัสเซียมาโดนเนโตก็คือพร้อมจัดการทันทีอาจจะรอให้รัสเซียพลาดมาโดนหน่อยจะได้มีกฎหมายข้อนี้มาเล่นได้อาจจะอยากเล่นรัสเซียมานานแล้วหรือเปล่าแต่คือไม่มีเหตุผลในการเล่นเพราะอนาคตคือการสู้รบกันมันสู้ได้ชนะก็จริงแต่อนาคตอาจจะโดนเรื่องกฎหมายก็ได้นะจะโดนเล่นย้อนหลังได้พวกประชาธิปไตยมันจะเป็นแบบนี้แหละไม่ใช่ว่าแบบคนชนะแล้วคุณจะทำทุกอย่างได้เดี๋ยวนี้โลกมีกฎหมายมีสหประชาชาติแล้วมันกำหนดกันได้สมาชิกทุกคนทุกประเทศในนั้นเนี่ยมี1เสียงเท่ากันนะสมัชชาใหญ่ทุกคนมี1สิทธิ์1เสียงเท่ากันอะไรแบบนั้นที่น่าสนใจเนี่ยก็คือเยอรมันในอดีตเนี่ยสงครามโลกใช่เยอรมันมีเยอะใช่ไหมหลังๆมาหลังจากจบสงครามโลกครั้งที่2จะเห็นว่าพอเยอรมันพ่ายแพ้สงครามเสร็จก็เป็นคนดีเรียบร้อยมากพัฒนาเศรษฐกิจจนแบบโอ้เทคโนโลยีเขาเยอะมากเขามีคนเก่งเยอะมากรถยนต์ก็เป็นรถยนต์หรูรถยนต์แบรนด์ดังเป็นจุดเริ่มต้นในการคิดค้นเครื่องยนต์นู่นนี่นั่นเยอรมันเก่งมากเห็นไหมเขาจะแทบไม่ได้ร่วมเรื่องสงครามน้อยมากเรียกได้ว่าน้อยมากเนโตไปรบที่ไหนเยอรมันคือออกรบน้อยมากนับครั้งได้เลยอาจจะในชั่วชีวิตเนี่ยหลังสงครามโลกครั้งที่2อาจจะแบบไม่กี่ครั้ง4ครั้งอะไรประมาณนี้น้อยมากการสู้รบคือเยอรมันไม่ค่อยไปร่วมแบบไปอิรักไปนู่นไปนี่เยอรมันน้อยมากแต่หลังๆมาเห็นไหมเยอรมันจริงจังมากขึ้นอย่างก่อนหน้านี้เนี่ยเมื่อน่าจะ2 เดือนที่แล้วที่ไปซ้อมรบที่ออสเตรเลียเยอรมันส่งเครื่องบินรบตัวเองเนี่ยบินตรงบินยาวไปถึงออสเตรเลียเพื่อไปซ้อมรบนะโดยเห็นว่าแวะพักที่ประเทศไหนที่อาหรับตะวันออกกลางประเทศครั้งหนึ่งแล้วก็ไปแวะพักอีกที่สิงคโปร์แล้วค่อยไปต่อที่ออสเตรเลียอะไรแบบนี้เขาบินตรงเขาจริงจังมากการซ้อมรบครั้งนี้เขาจริงจังเพราะผมเข้าใจว่าในอดีตใช่ส่วนหนึ่งที่เขาไม่อยากมีปัญหาเพราะว่าเขาแพ้สงครามเขาต้องฟื้นฟูประเทศไอ้ส่วนหนึ่งเขาก็มองว่าในโลกนี้เนี่ยยุคนี้มันก็คงไม่มีอะไรแล้วเพราะมันอยู่ในยุคที่แบบเรียกว่ามั่นคงเรามีเศรษฐกิจในการขับเคลื่อนทุกคนก็คือแบบมีอาวุธนิวเคลียร์ใช่แต่ก็คือข่มกันไว้คุณใช้ฉันก็ใช้นะทำให้ทุกคนต่างคนต่างไม่กล้าทำอะไรแบบนี้ไม่มีใครคิดว่าจีนจะกล้าบุกไต้หวันไม่มีใครคิดว่ารัสเซียจะกล้าบุกยูเครนอะไรแบบนั้นอย่างเยอรมันเห็นไหมหลายๆประเทศในยุโรปก็ไม่เชื่อไม่คิดในอดีตสหรัฐเคยเตือนแล้วเคยบอกว่าไอ้นี่มันเป็นภัยคุกคามนะจีนมันอันตรายนะไม่มีใครเชื่อนะอะไรแบบนี้สุดท้ายเห็นไหมครับพอเรื่องพวกนี้มันเกิดขึ้นหลายๆประเทศน่าจะเห็นแววแล้วพอเห็นตัวอย่างรัสเซียบุกยูเครนได้แน่นอนจีนก็ทำได้ถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยบอกว่าจีนจะบุกไต้หวันคงไม่มีใครเชื่อคงบอกว่ามันก็ข่มไปงั้นแหละหลังๆเห็นไหมจีนแบบไปล้อมเขาเอาเรือไปเล่นไปอะไรก็ตามผมยังแอบคิดนะว่านี่อาจจะเป็นกลเม็ดสหรัฐก็ได้ที่สหรัฐเนี่ยทางแนนซี่เนี่ยเขาเดินไปเยือนไต้หวันใช่ไหมอาจจะเป็นแบบกลเม็ดตั้งใจเอาแนนซี่ไปเยือนเพื่อลองดูให้สมาชิกเนโตเนี่ยเห็นว่าเนี่ยเห็นไหมจีนเวลามันโมโหมันล้อมได้นะมันพยายามจะเอาเรือรบนู่นนี่นั่นเห็นไหมจีนมันทำจริงๆก็เป็นภาพที่ชัดมากสมาชิกเนโตจะได้จริงจังเพราะในอดีตสหรัฐเตือนเยอะมากหลายเรื่องแต่ไม่มีใครเชื่อซึ่งสหรัฐจริงจังกับความมั่นคงมากสหรัฐจะแบบมีพวก CIA มีพวกหน่วยข่าวกรองต่างๆเนี่ยสอดส่องทั่วโลกเขาจับตาทุกประเทศทั่วโลกจริงๆคอยดูว่าโลกนี้มีความเสี่ยงอะไรอนาคตมีแบบเรื่องสงครามจะคุกคามประเทศนั้นประเทศนี้ไหมอิรักจะบุกคูเวตสหรัฐก็รู้ล่วงหน้าอะไรประมาณนั้นสหรัฐเนี่ยเขาลงทุนมหาศาลเรื่องของความมั่นคงเรื่องของหน่วยข่าวกรองต่างๆนานาเนี่ยเขากวาดตาไปเยอะมากมันถึงได้มีคำที่สหรัฐในอดีตเคยใช้แนวๆว่าแบบสันติภาพที่ยั่งยืนมันแบบดูเผินๆดูไม่ได้มีอะไรก็สันติภาพที่ยั่งยืนแต่จริงๆมันลึกซึ้งตรงที่ว่าก็ถ้าเราอยากได้สันติภาพเราต้องอยากให้มันยั่งยืนด้วยก็คือว่าแบบอนาคตระยะยาวเนี่ยมันต้องแบบไม่มีปัญหาเลยที่ฉันทำทุกวันนี้ก็คือสันติภาพที่ยั่งยืนนะบางทีฉันต้องเปิดศึกประเทศนี้ก่อนต้องสอดส่องต้องจัดการประเทศนี้ก่อนเพราะมันคุกคามต่อสันติภาพที่ยั่งยืนในอนาคตถ้าเราไม่ทำตอนนี้ล่ะอนาคตมันปะทุนะแล้วอนาคตจะกลายเป็นสงครามโลกทุกคนจะเอาด้วยหรออะไรแบบนี้ซึ่งในอดีตก็คงแบบบางประเทศหลายประเทศอาจจะวิจารณ์แหละแต่ยุคนี้มันไม่ใช่แล้วหลายๆคนก็คงมองเห็นภาพชัดแล้วสหรัฐพวกนี้คือสหรัฐฉลาดมากแหละวิธีต่างๆนานาของสหรัฐฉลาดจริงๆแล้วก็เรียกได้ว่าโลกนี้โชคดีที่มีสหรัฐนะไอการที่สหรัฐมีฐานทัพที่ญี่ปุ่นฐานทัพที่ประเทศเกาหลีต่างๆนานาเนี่ยมันคือแบบเขาเรียกว่าการรับประกันความมั่นคงนะ
เกาหลีก็อยากให้สหรัฐอยู่ไม่ใช่ว่าอยู่ๆสหรัฐไปตั้งเฉยๆแล้วใครห้ามไม่ใช่นะถ้าคนเกาหลีขับไล่สหรัฐก็ออกนะรัฐบาลเกาหลีเนี่ยขับไล่จบเขาออกแน่มีกฎหมายให้ออกหรือญี่ปุ่นเนี่ยขับไล่ออกก็ออกนะเหมือนตอนที่ยุคทรัมป์เหมือนกันทรัมป์จริงๆไม่อยากให้ทหารอยู่ข้างนอกเยอะเพราะทรัมป์เนี่ยสนใจแต่ในประเทศสนใจว่าแบบเงินในประเทศไหลไปเท่าไหร่แล้วเสียไปกับอะไรบ้างถึงได้มีทรัมป์ถึงได้เปิดไงว่าเนี่ยอเมริกาเสียเปรียบเกาหลีนะเกาหลีใต้ที่ไปตั้งฐานทัพอเมริกาเสียเงินเยอะมากอเมริกาทำไมกลายเป็นอเมริกาใช้จ่ายเยอะทั้งที่อเมริกาตั้งฐานทัพที่นั่นเพื่อช่วยเกาหลีไม่ใช่ว่าอเมริกาอยากจะไปตั้งนะแต่เพราะนั่นคือการรับประกันความมั่นคงเหมือนคูเวตตอนที่อิรักบุกคูเวตที่ผมเคยเล่าใช่ไหมอิรักบุกคูเวตสหรัฐพอจัดการอิรักได้สหรัฐเขาก็จะคงทหารไว้ที่คูเวตช่วยนะนี่คือการช่วยการคงทหารแบบสหรัฐคือการช่วยไม่ใช่แบบครองเพื่อจะยึดประเทศคุณเห็นไหมคูเวตก็มีความสุขดีคูเวตรวยเจริญคูเวตมีอำนาจของตัวเองสหรัฐก็คงทหารเหมือนจะ10 ปีมั้งตั้งแต่ตอนนั้นถึงตอนนี้ประมาณ10 ปีนั่นแหละคงทหารไว้เพื่อให้อิรักไม่กล้าทำเพื่อรับประกันความมั่นคงความปลอดภัยซึ่งการคงทหารแน่นอนเขาช่วยคุณคุณก็ต้องใช้จ่ายให้เขาคุณต้องแบ่งเงินต้องใช้จ่ายให้ทหารเขาจะให้เขาจ่ายให้ทุกคนเป็นไปไม่ได้จะให้คนทำดีจนเกินไปขนาดนี้เขาช่วยคุณก็ดีแค่ไหนแล้วให้คุณประเทศไม่ล่มสลายอะไรแบบนั้นเหมือนกันไปที่เกาหลีใจน้อยทำก็โวยแล้วไม่พอใจแล้วทำบอกว่าจะถอนทหารนะถ้าคนไม่จ่ายเพิ่มเนี่ยฉันจะถอนละเกาหลีก็ต้องจ่ายเพิ่มสุดท้ายเกาหลีก็ยอมนะเพราะว่าก็ทหารสหรัฐอยู่มันรู้สึกแบบปลอดภัยมันรู้สึกอุ่นใจเหมือนเวลาแบบคุณไปไหนไปที่แบบที่อันตรายแล้วมันมีตำรวจน้ำดีต้องเรียกว่าน้ำดีนะตำรวจน้ำดีไปกับคุณรถตำรวจไปด้วยคุณจะรู้สึกปลอดภัยอะไรแบบนั้นเพราะฉะนั้นนั่นแหละสหรัฐไปตั้งฐานทัพแต่ละที่เนี่ยแหละมันทำให้ในยุคนี้เนี่ยมันสงครามก็เลยน้อยถ้าสหรัฐไม่ตั้งฐานทัพไม่แน่เดี๋ยวมันก็ตีกันอีกแล้วไอ้คำที่ว่าสันติภาพที่ยั่งยืนจริงๆมันก็เกี่ยวโยงกับอิรักการที่สหรัฐจัดการอิรักคือจัดการ2 รอบนะรอบแรกก็คืออิรักไปบุกคูเวตสหรัฐเตือนแล้วเตือนอีกสหประชาชาติเตือนแล้วเตือนอีกไม่ได้ไม่ฟังก็เลยขับไล่รอบแรกแต่ณตอนนั้นขับไล่เข้าไปแล้วประเทศอิรักแล้วขับไล่มันแต่สุดท้ายยังไม่ได้ตัวซัดดัมฮุสเซนตัวการตัวที่เป็นคนสั่งการก็คือประธานาธิบดีของอิรักณตอนนั้นไม่ได้ตัวไม่มีค่าข้อสุดท้ายก็ถอยออกมาแล้วอิรักก็จะได้เลิกซะแค่นั้นนั่นคือรอบแรกแต่จัดการไม่ได้แต่คือไอ้เนี่ยแหละตัวการคือซัดดัมต้องจัดการซัดดัมให้ได้ณตอนนั้นหลังจากนั้นก็เลยวางแผนอีกสักพักถึงได้บุกเข้าไปใหม่ถึงได้ไปจับตัวซัดดัมฮุสเซนให้ได้รอบ2สุดท้ายก็เลยจับตัวได้วางแผนอยู่นานแล้วซัดดัมฮุสเซนไปมุดใต้ดินโอ้โหเห็นว่าตอนที่จับตัวซัดดัมไปอยู่ใต้ดินนะหาจับตัวยากมากกว่าจะสืบตัวได้กว่าจะจับตัวได้แล้วก็ส่งให้ศาลของอิรักในการตัดสินซึ่งไอ้ตรงนี้แหละจุดนี้แหละที่สายจีนชอบเอามาอ้างสายจีนจะชอบอ้างว่าเนี่ยสหรัฐไปบุกอิรักทำไมผมก็อธิบายว่านี่ไงก็อิรักไปบุกคูเวตไงหลังจากนั้นผ่านไปอีกประมาณหลายอาทิตย์ต่อมาก็ไปเจอมุกใหม่ว่าแล้วสหรัฐไปใส่ร้ายว่าอิรักมีอาวุธนิวเคลียร์แล้วสุดท้ายมีไหมล่ะอะไรแบบนี้สุดท้ายก็ไม่มีใช่ไหมอะไรแบบนี้ใช่สุดท้ายก็ใช่หลังจากนั้นไปตรวจสอบพบว่าไม่เจอไม่มีอาวุธนิวเคลียร์จริงแต่อย่าลืมนะทำไมอิรักถึงห้ามมีอาวุธนิวเคลียร์เหตุผลมันโยงกับครั้งแรกเพราะว่าคุณไปบุกคูเวตแล้วสหประชาชาติเนี่ยก็เลยมีแบบห้ามเยอะมากห้ามให้อิรักมีอาวุธทำลายล้างศูนย์ห้ามให้อิรักมีอาวุธนู่นอาวุธนี่มากมายเพราะถ้าคุณมีอาวุธโหดอยู่กับมือคุณเนี่ยคุณจะไปบุกคนอื่นเขาอีกคุณไปหาเรื่องเพราะนิสัยคุณไม่เลิกอะไรแบบเพราะว่าคุณไปทำคนอื่นก่อนทำให้คุณโดนจำกัดอาวุธเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมอิรักห้ามมีอาวุธและเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมสหรัฐถึงสงสัยได้ว่าอิรักมีอาวุธแล้วสหรัฐเนี่ยสงสัยรอบแรกอิรักไม่ยอมให้ไปตรวจสอบนะตอนแรกจะส่งคนเข้าไปตรวจสอบเขาไม่ยอมอยู่ๆรอบ2ถึงได้ยอมให้ตรวจสอบถามว่ามีไหมล่ะมันก็คงมีแต่มันซ่อนได้อย่าว่าแต่จะมาหาของพวกนี้เลยหาตัวซัดดำยังหานานหายากเลยของพวกนี้ยิ่งหายากเหตุผลเพราะว่าคนเราไม่ใช่สิ่งของที่สามารถอยู่นิ่งๆได้ตลอดเวลาซ่อนลึกๆได้เราไปแบบฝังใต้ดินเราอยู่ได้ไหมล่ะไม่ได้เราต้องขาดอากาศตายสุดท้ายเนี่ยเหมือนกรณีของบินลาเดนไงนะสุดท้ายก็ต้องออกมาสูดอากาศนู่นนี่นั่นมันไม่ใช่ง่ายๆเพราะเราคือคนไงแต่สิ่งของมันหายากกว่าคนมันไปซ่อนแบบฝังนู่นฝังนี่ได้หมดแล้วประเทศอิรักไม่ใช่ประเทศเล็กนะประเทศใหญ่มากก็หาไม่เจออะไรแบบนั้นเพราะมันก็ไม่แปลกหรอกแต่ประเด็นสำคัญไม่ใช่ว่าเพราะอาวุธนิวเคลียร์ที่บุกไปรอบที่2เจตนาไม่ใช่อาวุธนิวเคลียร์นั่นคือข้อกล่าวหาตรวจสอบไม่เจอก็ไม่เป็นไรแต่สุดท้ายไปจับตัวซัดดัมฮุสเซนเห็นนะอันนี้แหละสันติภาพที่ยั่งยืนถ้าไม่มีตัวซัดดัมแล้วก็จบอนาคตก็คงไม่มีใครกล้าทำแล้วก็จะได้มีรัฐบาลใหม่ไม่งั้นไอ้นี่อยู่เบื้องหลังเดี๋ยวก็ไปบุกคูเวตบุกนู่นบุกนี่อะไรไม่จบไม่สิ้นเพราะฉะนั้นถ้าสายจีนมาถามแบบนี้อีกก็ตอบกลับไปได้เลยว่าเจตนาแท้ๆเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับอาวุธนิวเคลียร์เจตนาแท้ๆคือจะจับตัวซัดดัมนะสุดท้ายก็จับตัวได้นี่บุกรุกจับตัวลงโทษจบแล้วมันก็ยังมีเรื่องนึงที่เป็นความได้เปรียบเนโตเวลาสู้รบกับรัสเซียเนี่ยเพราะว่าก่อนหน้านี้ยูเครนก็เพิ่งตรวจจับยึดได้ยึดรถถังรัสเซียที่เป็นรุ่นใหม่มากใหม่ล่าสุด T90M เป็นรถถังที่รัสเซียเพิ่งเอามาใช้เอามาประจำการได้ประมาณ 1-2 ปีนี้เองรถถังใหม่มากเป็นรถถังที่ทันสมัยรัสเซียแบบใส่เกราะนู่นใส่เกราะนี่ใส่เทคโนโลยีนู่นนี่นั่นเห็นว่าเทคโนโลยีรถถังตัวเนี้ยเหมือนจะแบบตรวจจับความร้อนไม่ได้เวลาแบบ
ยูเครนก่อนหน้านี้ก็คือยิงพวกเจเวลินใช่ไหมเจเวลินก็คือแบบยิงแต่รถถังแล้วตัวเจเวลินมันจะตรวจจับความร้อนรถถังแล้วก็พุ่งเข้าหารถถังเนี่ยแล้วก็เกิดการระเบิดรถถังก็พังซึ่งไอ้ตัวเนี้ยเห็นว่ารถถังตัวนี้มันดีมากมันมีแบบระบบป้องกันความร้อนไม่ให้ความร้อนไหลออกอะไรก็ตามทำให้ตรวจจับไม่พบอยู่ๆเอามาใช้เฉยเลยซึ่งคาดไม่ถึงนะยูเครนก็คาดไม่ถึงสหรัฐก็งงว่าทำไมให้ทหารเอามาใช้แบบนี้ก็เลยยูเครนตรวจยึดได้แน่นอนก็ต้องร่วมมือกับสหรัฐร่วมมือกับเนโตนั่นแหละสุดท้ายสหรัฐก็เอาไปวิจัยได้เอาไปแกะเอาไปทดลองทดสอบเนี่ยแหละคือความได้เปรียบที่ว่าเนี่ยสหรัฐก็จะรู้แกวรัสเซียรู้แนวทางของรัสเซียแล้วสหรัฐตรวจสอบเสร็จก็จะส่งข้อมูลให้ยูเครนเก็บข้อมูลไว้เองด้วยแล้วก็ส่งให้ยูเครนว่าเวลาเจอรถถังรุ่นนี้จัดการยังไงเนี่ยความได้เปรียบหลังจากนี้นะแล้วรถถังมันที่มันเจ็บปวดคือรถถังตัวนี้มันรุ่นใหม่มันเพิ่งมาใช้ได้แบบปี2ปีนี้เองขนาดแบบโดรนสหรัฐเนี่ย MQ-1C เนี่ย Grey Eagle อันนั้นคือโอ้โห10กว่าปีนะเกือบจะ20ปีแล้วมีมาเกือบจะ20ปีเขายังกลัวจะตกไปอยู่มือรัสเซียอันนี้รัสเซียไม่รู้ทำอีท่าไหนให้โดนยึดง่ายๆคือก่อนหน้านี้ก็มี T90M แต่นั้นโดนทำลายไปแล้วซึ่งไอ้ทำลายมันน่าเจ็บปวดน่าเสียดายไงแบบเอามาแกะยากแต่พอเนี่ยยึดได้แบบตัวเป็นๆเลยรู้ระบบคอมพิวเตอร์รู้เกาะรู้นู่นรู้นี่เอามาแกะเอามาแงะได้ทำให้รู้ทางรัสเซียแล้วอนาคตเนี่ยถ้าเกิดลบกันส่วนใหญ่ก็คือลบกันบนดินนั่นแหละเวลายึดครองนะลบกันบนดินก็คือความได้เปรียบทางอากาศก็คงมาแหละแต่คือบนดินก็สำคัญเนี่ยพวกรถถังพวกนี้คือรัสเซียอนาคตจะเสียเปรียบตรงนี้รถถังรุ่นใหม่ที่น่าเสียดายมากแล้วถ้าเราไปตามดูข้อมูลจาก The Economist เราจะเห็นว่าเขาจะเขียนไว้เลยว่าไอ้รถถังตัวนี้มันใหม่และเห็นว่ามันสงวนไว้ใช้กับกรณีสู้กับเนโตเท่านั้นแต่อยู่ๆเอามาสู้กับยูเครนเนี่ยแหละเป็นเรื่องที่เขางงกันมากสหรัฐงงยูเครนก็งงอยู่ๆเอามาใช้เฉยเลยมันคือความผิดพลาดหรือเปล่าแล้วกลายเป็นว่าเนี่ยเนโตรู้แล้วอนาคตจะเอามาอะไรมาสู้กับเนโตอีกล่ะรถถังแทนที่จะมาสู้กับอะไรแบบเนี้ยคืออันนี้ผมก็ไม่เข้าใจยูเครนนะว่ายูเครนเนี่ยจะทำให้รัสเซียขายหน้าไปถึงเมื่อไหร่โอเคมาถึงสุดท้ายนี้เราก็จะเห็นว่าตอนนี้ยุคนี้เนี่ยหลายประเทศทั่วโลกตื่นตัวมากกับการสงครามกับภัยคุกคามเขาเรียกว่าภัยคุกคามความมั่นคงหลายประเทศก่อนหน้าไม่เชื่อไม่คิดว่ามันจะมีเพราะมันจะเกิดในยุคที่แบบมีเศรษฐกิจขับเคลื่อนมีเทคโนโลยีมีอะไรที่เป็นแรงจูงใจทำให้เราทำได้คือสายจีนบางทีจะชอบย้อนอดีตไปอ้างไงว่าเนี่ยยุโรปมันพวกล่าเมืองขึ้นพอโยงปัจจุบันไม่ได้จับผิดเขาไม่ได้ก็ไปอ้างอดีตล่าเมืองขึ้นใช่อดีตล่าเมืองขึ้นมันผิดไปบุกรุกประเทศนั้นผิดใช่เหมือนกันเอเชียก็ล่ากันเองตีกันเองเหมือนกันในอดีตภายในจีนก็ตีกันเองแบ่งเป็นก๊กมันตีกันเองอยู่แล้วมันไม่แปลกอันนั้นเข้าใจได้ว่าในอดีตความคิดก็ยังเก่าแล้วก็ยังมีแบบล่านู่นล่านี่ไม่จบไม่สิ้นละมันผิดกันหมดในอดีตถามว่ามันย้อนกลับไปแก้ได้ไหมมันทำไม่ได้เพราะฉะนั้นปัจจุบันไงและในอดีตไม่ได้มีแรงจูงใจอะไรขนาดนี้ยุคนี้มันมีแรงจูงใจและยุคนี้ทั่วโลกมันเชื่อมถึงกันได้เราติดต่อพูดคุยกันได้ไม่อะไรไม่พอใจก็โทรคุยกันสิพิมพ์หากันสิอธิบายเห็นไหมแต่ยุคก่อนไม่ใช่มันอาจจะมีปัญหาขัดแย้งอะไรแบบนี้ยุคนี้ไม่ต้องก็ยังจะมีเห็นไหมพวกจีนพวกรัสเซียแทนที่ยุคนี้จะไม่มีกลายเป็นเหมือนออกอาการให้คนเห็นท่าแท้พวกนี้ในอดีตก็เป็นแบบนี้บ้าสงครามมาแต่อดีตก็คือโลภอยากได้นู่นอยากได้นี่อยากจะเป็นของตัวเองฉันต้องได้ทุกอย่างพวกนี้มันโลภมันก็เห็นท่าแท้ในอดีตพวกนี้เห็นไหมล่าเมืองขึ้นพวกยุโรปต่างๆเขาเลิกแล้วเขาหันมาพัฒนาเศรษฐกิจไม่มีใครเชื่อว่ายุคนี้มันจะเกิดหลายประเทศในยุโรปในเนโตเขาคงเชื่อแหละว่าจีนจะบุกไต้หวันจริงๆเขาเชื่อสหรัฐแต่ก่อนพูดก็ไม่มีใครเชื่อว่าขวาเหวยเนี่ยเป็นภัยคุกคามนะการตั้งเสานู่นนี่นั่นอังกฤษตอนนั้นก็ไม่เชื่อที่สายจีนชอบบอกว่าอังกฤษเป็นเด็กสหรัฐเป็นเบ้นู่นนี่นั่นอังกฤษเขาไม่เชื่อในหลายครั้งนะที่สหรัฐเตือนทำยุคทำเตือนก็ไม่เชื่ออังกฤษจะบอกว่าฉันตรวจสอบแล้วขวาเหวยก็ไม่ได้เป็นอันตรายอะไรนี่เห็นไหมไปมาถึงได้เริ่มเชื่อก็ถึงได้โอเคละงั้นไม่ตั้งเสามันอยู่ใกล้แล้วกันตั้งไปไกลๆอะไรแบบนี้ไกลๆพวกแบบเกี่ยวกับองค์กรรัฐบาลองค์กรพวกหน่วยงานลับต่างๆเนี่ยแล้วก็ยังมีอีกหลายประเทศที่ตื่นตัวมากจริงจังมากเห็นไหมฟินแลนด์สวีเดนยื่นเข้าเนโตรู้ว่ารัสเซียอันตรายแต่ก็ไม่เชื่อพยายามทำตัวเป็นกลางคิดว่าเราทำตัวเป็นกลางเราทำตัวดีเขาก็คงไม่หาเรื่องไม่ใช่อยู่ๆมาขู่เฉยเลยเข้าเนโตหรืออย่างเยอรมันที่เล่าไปก่อนนะเยอรมันเนี่ยแทบไม่ได้เข้าร่วมรบอะไรมากเลยอาจจะซ้อมรบบ้างอยู่ในเนโตบ้างแต่คือแทบจะไม่ได้เข้ารบไปบุกนู่นบุกนี่ไม่ค่อยนะน้อยมากนับครั้งได้แต่อยู่ๆไปซ้อมรบกับออสเตรเลียหรือออสเตรเลียเหมือนกันประเทศหลายๆประเทศเนี่ยที่จริงๆมีศักยภาพพอในการจัดการคนชั่วได้แต่ไม่เอาไงเหมือนถอดเขี้ยวเล็บออกเก็บเขี้ยวเล็บไว้ไม่ให้ใครเห็นทำตัวเรียบร้อยทำตัวเป็นเด็กดีแต่ไปมาวันนี้เป็นแบบนี้ประเทศเหล่านี้ก็ต้องช่วยประเทศเหล่านี้ก็เชื่อเห็นไหมออสเตรเลียเดี๋ยวนี้จริงจังเห็นไหมตั้งแต่ยุคปี2019เป็นต้นมาเห็นไหมออสเตรเลียจริงจังมากก่อนหน้านี้ก็แบบร่วมแก๊งกับหลายๆประเทศร่วมกับสหรัฐออคัสบ้างคอสบ้างร่วมกันออสเตรเลียจริงจังมากตอนนี้ออสเตรเลียรู้ว่าจีนคือภัยคุกคามที่หนักหนามากเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละตอนนี้หลายประเทศทั่วโลกก็คงต้องตื่นตัวกับเรื่องนี้
บางประเทศโอเคอาจจะอยากพยายามทำตัวเป็นกลางไทยก็แบบพยายามจะโหวตเป็นกลางนู่นนี่นั่นอะไรก็ตามแต่คือสุดท้ายแล้วอนาคตถ้ามีปัญหาจริงก็ต้องเลือกข้างที่ถูกต้องนะในอดีตถ้าไม่มีสหรัฐเนี่ยถ้าไม่เลือกสหรัฐป่านนี้จบนะแพ้สงครามต้องชดใช้มหาศาลแล้วไทยจะมีเงินมหาศาลขนาดนั้นไปชดใช้ก็หรอสหรัฐช่วยเอาไว้เพราะโชคดีมีเสรีไทยเลือกข้างที่ถูกต้องก็จบทั้งหมดก็ประมาณนี้วันนี้ผมก็ต้องขอชิ่งไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ